สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่งก็อยู่บนเรือนะคะวันที่3ของบนเรือแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับจากเอสโตเนียเนาะแล้วก็กลับไปที่สวีเดนเหมือนเดิมค่ะนะคะจริงๆด้านหลังเปิ้ลเนี่ยเป็นวิวนะจริงๆสวยมากเลยแต่แสงอาจจะเยอะไปหน่อยนะคะดูช่วงเช้าสัก9 โมงกว่าๆที่เกือบจะเข้าที่ประเทศสวีเดนแล้วนะคะนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบวันนี้เราอยู่กันชั้นที่5เนาะเป็นโซนเอาท์ดอร์ข้างนอกเนี่ยนะคะโซนเอาท์ดอร์ข้างนอกก็จะมีทั้งหมด10ชั้นค่ะตอนนี้ไปอยู่ชั้นที่6ชั้นที่6เป็นชั้นแบบช้อปปิ้งโซนช้อปปิ้งโซนคาเฟ่ทีเรียอะไรประมาณนี้จะพาเข้าไปดูข้างในก็เปิดประตูกดอย่างนี้ข้างในนี่จะสวยมากๆเลยค่ะเป็นโซนคาเฟ่ทีเรียข้างในฝั่งตรงนี้นะคะนี่ประตูเข้ามาที่เราเข้ามากันก็จะเป็นลิฟต์บันไดขึ้นไปโซนคาเฟ่ทีเรียแล้วก็โซนนี้ค่ะเป็นโซนช้อปปิ้งมอลล์โซนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะบูติกต่างๆเนาะเดี๋ยวดูข้างหลังนะเป็นโซนอินโฟเมชันค่ะเนี่ยเป็นโซนช้อปปิ้งคอสเมติกต่างๆแล้วก็โซนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอีกเลยเห็นไหมแล้วก็จะมีสวยข้างในสวยนะคะให้ดูข้างในนี่นะคะอันนี้คนก็ออกมาทานข้าวตอนเช้านะคะที่บุฟเฟ่อาหารเช้าก็จะปิดประมาณ10 โมงเช้าค่ะปิดละ10 โมงเช้าก่อน10 โมงเช้าต้องมาทานข้าวทีนี้แล้วก็จะเป็นชื่อเรือของเราชื่อว่า Baltic Queen นะคะเนี่ยจะมีทั้งหมด10 ชั้นเนี่ยค่ะก็จะมีแผนที่มาไม่หลงนะคะไม่หลงแน่นอนจะบอกว่าถ้ามีโอกาสนะคะมาเที่ยวสวีเดนก็อย่าลืมนั่งเรือจากเขาเรียกว่าเป็นทริปล่องเรือจากสวีเดนมาสามารถมาเที่ยวก็จะมี2ประเทศที่เราสามารถไปเที่ยวได้คือฟินแลนด์แล้วก็เอสโตเนียเนาะแล้วก็เอสโตเนียข้างหลังก็จะเป็นกันเองนี่นะคะเอารูปให้ดูเดี๋ยวออกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะกดโอ้โหฝั่งนี้ยิ่งจะดีนี่ไปเลยนี่อันนี้จะเป็นแดดเลยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เรามาเมื่อกี้นี้เนาะเห็นไหมเดี๋ยวจะเก็บภาพวิวไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะโอเคก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแดดก็จะส่องเข้าตรงนี้สำหรับใครที่ชอบแบบคืออากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก56 องศานะคะพอมารับแสงแดดตอนเช้านี่โคตรโรแมนติกเลยโคตรดีเลยนะคะทุกคนก็จะยืนกันเป็นแบบคู่มีกลุ่มเพื่อนมีทั้งกลุ่มเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มวัยรุ่นมีทุกกลุ่มค่ะมาเที่ยวได้แล้วก็สำหรับถามว่าเมาเรือไหมไม่เมาเรือนะถ้าเราเมาเรือก็ออกไปยืนข้างนอกบ้างเขาเรียกว่าสูบออกมาอยู่ข้างนอกบ้างรับบรรยากาศแต่ว่าถ้าอยู่ข้างในก็จะไม่รู้สึกถึงเรือเคลื่อนหรือเมาเรืออะไรเลยนะคะไม่มีเลยสบายมากนะคะใครมาเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กนะมาได้หมดเลยที่นี่น่าเที่ยวมากๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับ Baltic Queen นะคะราชินีแห่งท้องทะเลบอลติกนะคะไปแล้วค่ะวันนี้ฝากไว้นะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย